นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่าACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกับอีกครั้งการ reaction นะผมวันนี้กับพี่แฮมนะครับกับการ reaction ซีรีส์เรื่องนะครับผมค่อยๆรัก step by step นะครับผม EP ที่10นะครับผมเรื่องราวกำลังเข้มข้นนะครับผม EP นี้อาจจะมีการบอกรักกันแล้วนะครับผมน้องจะยอมบอกรักพี่เขาหรือเปล่านะครับผมพัดจะยอมบอกรักเจ๋งหรือเปล่าเดี๋ยวรอมาดูกันว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปเนาะก่อนอื่นเลยขอขอบคุณก่อนนะครับผมทาง Just Up นะครับผมทาง The Hub House นะครับผมแล้วก็ทาง VTV ที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมกับค่อยๆรัก step by step นะครับผม EP ที่10ครับไปเลยน้องจ๊าบคะอะไรครับเดี๋ยวยังไงรบกวนอัปโหลดลง Drive แล้วก็ส่งเข้าอีเมลให้พี่หน่อยได้ไหมคะพอดีคุณเจ๋งมาไม่ได้แล้วค่ะโอ้ได้เลยฮะขอบคุณค่ะแล้วทำไมคุณพี่เจ๋งไม่มาหรอครับอุ๊ยอันนี้เจก็ไม่ทราบหรอกค่ะโอ้งานแน่เลยอีพาร์ทเป็นอะไรคะเหม่ออีกแล้วเหม่อบ่อยมากหรอน่ะเรื่องคุณเจ๋งใช่ไหมไม่ได้กินข้าวแล้วกูคือเจ๊เข้าใจหล่อนนะยายพัดแต่เจ๊ก็เข้าใจคุณเจ๋งด้วยนี่มันอาจจะเป็นทางออกที่ดีแล้วก็ได้มั้งคือเจ๊รู้ว่าคุณเจ๋งเขาคิดกับหล่อนมากกว่าเรื่องงานแล้วหล่อนก็คงรู้สึกไม่ต่างกันหรอกแต่การที่คุณเจ๋งเขาเลือกจะลาออกก็อาจจะดีก็ได้นะแบบความสัมพันธ์แบบเจ้านายลูกน้องในออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่มีแล้วหล่อน2 คนอาจจะมีความหวังก็ได้เจ๊พัดเข้าใจแต่มันดูไม่มีเหตุผลเลยพัดไม่เห็นจะเหมาะคนแบบเขาแม้แต่นิดเลยว่าเขาจะมาบอกชอบพัดได้ยังไงว้ายนี่คุณเจ๋งบอกชอบหล่อนเหรออีพาร์ทหล่อนใจร้ายมากเลยนะ หล่อนรู้ไหมว่ากว่าจะรวบรวมความกล้าบอกความรู้สึกกับใครสักคนนึงมันยากขนาดไหนแล้วกว่าจะคายออกมาแต่ละทีนะโอ้ยความรู้สึกที่อยู่ในหัวนะความรักความหวังความสับสนแล้วมันปนกันไปหมดเข้าใจเลย
โอเคโอเค มันอาจจะไม่ต้องถึงขั้นแบบโอ้ยรักเตยโกแฮปปี้เอนดิ้งแต่ว่าการที่หล่อนไปปฏิเสธเขาว่าไม่เท่าไหร่หล่อนไปบอกว่าไม่เชื่อเขาอีกอย่างเงี้ยมันดูถูกความรู้สึกเขาเข้าใจไหมไอ้คุณเจ๋งนะเขาเป็นคนฉลาดเขารู้ว่าเขาจะต้องจัดการกับความรู้สึกเขายังไงเขาเลยเลือกที่จะบอกหล่อนเขาทุ่มเทนะยะ แต่ โอ้ยนี่รู้เลยว่าจะพูดว่าอะไร อย่าคิดว่าเราไม่เหมาะสมไม่ดีพอสำหรับเขาหล่อนใจร้ายกับคุณเจ๋งไปแล้ว อย่าใจร้ายกับตัวเองค่ะ น่ารักมากเลยพี่โชต นภัสคุณจะทำยังไงอ่ะ หรือหล่อนจะบอกเขาไปตรงๆเลย มันอาจจะดีกว่าความสัมพันธ์ของหล่อนทั้งคู่ก็ได้นะ แต่ถ้าหล่อนเลือกจะทำแบบนั้น ก็อย่าได้แคร์ว่าคนอื่นเขาจะมองยังไง เพราะสุดท้ายแล้วอะคนที่รู้จักตัวเราดีที่สุดก็คือตัวเราค่ะ เชิด ครับ โชตเอาไปเลยแต่10 แต่หล่อนก็ต้อง ดาว เข้าใจนะ ว่าความสัมพันธ์ของหล่อนช่วงแรกอะอึดอัดแน่นอน แต่หล่อนต้องอดทน เวลาหล่อนอดทนแล้วว่าทุกอย่างมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดีเจเชื่อ เขาเรื่องตัวเองเฉย เจ๊เอาเรื่องเจ๊กับพี่กิต โอ้ยเรื่องเจ๊อะมัน8 ปีแล้ว เจ๊มองมันเป็นเรื่องปกติไปแล้วแหละ แล้วพี่กิตเขาไม่คิดจะเปิดตัวเจ๊บ้างเลยเหรอ ไม่น่ามั้ง แต่เจ๊โอเคนะ คือพี่กิตแกก็บอกว่า เดี๋ยวสักวันหนึ่งก็เป็นของเรา และเจ๊ก็เชื่อว่าทุกอย่างมันมีเวลาของมัน แต่ตอนเนี้ยมึงสนใจเรื่องตัวเองก่อนค่ะจะเอายังไง จะทำอะไรก็รีบทำเหมือนอีจ๊าบอะบอกว่าคุณเจ๋งอะอยู่ที่ร้านเพร์ลเหมือนจะเป็นวันเกิดแกด้วย รีบจัดการซะนะคะกินข้าวว่าไงพี่เกด คุยได้ไหม เอาได้สิทำไมจะไม่ได้อ่ะ โชตต่อจากนี้เราไม่ต้องหลบซ่อนกันแล้วนะ ยังไงนะ เราบอกพ่อกับแม่เราแล้ว พี่กิตไม่ได้อำเล่นใช่ไหมอ่ะ จะอำทำไมอ่ะ อาทิตย์หน้าไปทานข้าวกับพ่อแม่เรานะ ขอบคุณนะ ขอบคุณมากเลยอ่ะ ฉากที่ต้องเก็บเอาไว้เลยอะรางวัลของคนดี ไม่รู้จะบอกใคร คุณเจ๋ง สรุปคุณเจ๋งจะออกจริงๆใช่ไหม คุณเจ๋งไม่ออกได้ไหมพัดขอ พาร์ท คุณเจ๋งยังชอบพัดอยู่ไหม
พัดพัดร้องใหญ่เลยไม่ต้องร้องแล้วพัดผมขอโทษครับพัดผมจะไม่ปล่อยให้พัดสงสัยแล้วนะผมชอบคุณผมชอบคุณมากแล้วก็มากขึ้นทุกวันแล้วผมก็คิดถึงคุณมากที่สุดไม่เคยน้อยลงเลยแล้วคุณเจ๋งจะหลบหน้ากันทำไมอ่ะคุณเจ๋งจะออกจากบริษัททำไมอ่ะพัดไม่เข้าใจอ่ะคุณเจ๋งสอนให้พัดเป็นหัวหน้าที่ดีแล้วคุณเจ๋งจะมาทิ้งทุกคนแบบนี้ไม่ได้ปะพัดผมไม่ได้หนีพัดไปไหนผมไม่ได้ทิ้งทุกคนไปไหนครับผมยังอยู่ผมแค่ปรับเปลี่ยนตำแหน่งนิดหน่อยผมแค่ไม่อยากให้พัดต้องอึดอัดเพราะสถานะของเราแต่ถ้ามันเป็นของพัดให้พัดออกไปดีกว่าไหมอ่ะพัดผมเป็นคนเริ่มมันเองผมควรจะต้องแก้ไขมันเองครับผมชอบคุณเจ๋งจบสบายใจแล้วNow we are together เจ๋งยาย อย่ามารีบอย่า มี มา คน รี อื่ บ นเห็นนี่ก็มีกล้องด้วยอ่ะIt's alright I own this placeเละ แฮปปี้เบิร์ธเดย์นะครับขอโทษทีนะครับเค้กมันเละหมดเลยอ่ะIt's alright I don't want a birthday cake ฉันต้องการอย่างอื่นเป็นของ Just ขวัญ you วัน is เกิด enough จุดเทียนเลยจุดเทียนตรงนี้เลยเหรอเอากันในห้องคุยอย่างนี้เลยเหรอเธอจะขนาดนั้นเลยเหรอ
นเป็นแฟนกันก็ได้กันเลยเหรอไม่เร็วกันไปหน่อยเหรอลูกก็ใจเร็วเกินไปหน่อยลูกก็ยอมเขาเยอะเกินไปนะเนี่ยจะดูนี่เรียกว่าเอาดอก็ไม่ได้ไหมเนาะยิ้มอะไรครับ เค้กเลอะหน้าพัดละครับ เปล่าครับ แอบถ่ายผมเหรอครับ แบบนี้ไม่เรียกว่าแอบแล้วนะครับ ถ่ายด้วยกันเลยไหมครับเซลฟี่ไงครับ จะลงสตอรี่ไปเลย ชิดกันขนาดนี้เลยเหรอครับ ครับ ก็เก็บเอาไว้ดูกัน2 คนไงเดี๋ยวนี้ทำเก่งกว่าผมแล้วนะ ไม่เชื่อแล้วเนี่ย อันนี้ก็เพอร์เฟกต์ผมว่าพัดต้องเพอร์เฟกต์น้อยลงหน่อยนะเดี๋ยวมันจะมากเกินไป จริงเหรอครับ จริงครับ ต้องน้อยลงแค่ไหน มาครับช่วยรำคาญเลยไหมผู้หญิงแล้วรำคาญเลยเดินออกเลยดีกว่าเดินออกดีกว่าเขาเป็นจู่จีกันอยู่นั่นแหละรำคาญทำงานไม่รู้เรื่องแล้ว จะไปแบบไม่รู้ตัวคิดไปเกินกว่าเดิมน่าชัวร์ยังสงสัยฉันรู้สึกไปตอนนั้นแต่อาจจะนึกถึงแต่หน้าเธอเก็บไปฝันจนและมารู้อีกทีดันรักเธอซะแล้วอยากค่อยๆรักแต่ไม่ทันตั้งตัวพอห้ามให้รัก เกินเรื่องเกินราวมากก็มัวแต่ไปขาเกลียดกันนะเนาะมันก็คงต้องแบบอะไรอย่างนี้บ้างแหละมันขาเกลียดแล้วมันก็อารมณ์ไปอ่ะนะเจ๋งระวัง กลับบ้านก่อนไหมลูกโอ้โหมันอย่างนี้มันร้อนแรงมันได้ทุกที่จริงๆในรถห้องครัวกินไหมคุณเจ๋ง ไม่เป็นไรครับพักกินเลย เอาเลยครับ โตมองขนาดนั้นไม่เดินเข้าไปเลยล่ะ เปล่าครับ คิดอะไรอยู่อ่ะ ไม่มีอะไรครับ ก็แค่โตรู้สึกว่าคุณเจ๋งเขาดูสนิทกับคุณพัดดีนะครับ ก็มันจะไปแปลกอะไรแล้วเขา2 คนทำฟอร์ดด้วยกันไงสนิทกันก็ไม่แปลกหรอกโต ที่อย่างเงี้ยเจไม่รู้เรื่องโถ มันทำไมเราเป็นผู้ช่วยเขานี่พี่กับไอ้เปรมเนี่ยนะทำงานด้วยกันมาจะโคตรเยอะเลยเชื่อเปล่าทุกวันนี้ฉันยังไม่สนิทกับไอ้เปรมเลยจริงๆนะเขา2 คนอาจจะมีอะไรที่มันเหมือนกันไลฟ์สไตล์เขาก็อาจจะเหมือนกันเขาเลยดูสนิทกันตัวอย่าไปคิดมากเข้าใจไหมคนในที่ทำงานเนี่ยผ่านมาเดี๋ยวมันก็ผ่านไปอย่าไปคิดเยอะรู้สึกน้อยใจไงต้นไม้ไม่สนใจเหมือนเดิมมันหวานจะไม่รู้จะตัดตรงไหนทิ้งเลยเนี่ย มือมองดูอะไรอยู่เหรอครับ ดูวิวครับ ผมนี่อิจฉาคุณเจ๋งจังเลยอะ
ได้เห็นวิวสวยๆท้องฟ้าสวยๆแบบนี้ทุกวันเลยอะสวยครับ แต่วันนี้สวยเป็นพิเศษเลยนะ เพราะว่ามีพัดอยู่ข้างๆไง คุณเจ๋งพูดอะไรเนี่ยจะอ้วกเสื้อขยับ ผมเอาเบเกอรี่มาจากคาเฟ่ที่บริษัท พัดเอาไปแจกคนไรบ้างกับผมไหมครับ ไปสิครับ อยู่ในโลกที่วุ่นวายแต่เมื่อฉันได้พบเธอเธอไม่เหมือน หล่อยังครับ ใครที่ฉันเคยได้เจอ พี่บอกไปเลยไหมครับ ได้ครับ แต่พอเธอยืนข้างๆทุกอย่างก็ดูง่าย โห นี่ขนาดปล่อยมาไม่นานนะคะ Organic Reach นี่คือจะแตะ2 ล้านแล้วค่ะ จริงนะครับ แล้วมีแคมเปญไหนของเจนกรุ๊ปเคยทำได้เท่านี้ไหมครับ คิดว่ามีครับ แต่น่าจะเป็นงานที่ใหญ่กว่านี้ ถ้าเทียบกันตามสัดส่วนงบแล้วเนี่ย ของเราถือว่าทำดีกว่าของคนอื่นเยอะครับ โห นี่คือต้องขอบคุณพลังสาววายจริงๆนะคะเนี่ย คือขนาดตอนงานออนวันแรกนะคะ นี่คือเล่นเอาติดเทรนด์โลกไปเลยค่ะทุกคน แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ต้องวัดกันที่ยอดขาย ซึ่งมันก็ยังไม่ได้สรุปผลเลย ตรงนี้แหละครับ ถึงแม้ว่าเทรนด์สุขภาพกำลังมาแรง แต่พอมาในรูปแบบอาหารเสริม พัดว่าพวกเรายังมาช้ากว่าแบรนด์อื่นนะครับ โตลองแชร์ข้อมูลขึ้นมาบนจอได้ไหมครับ ได้ครับ สักครู่นะครับนี่ครับจะมีความลับนะครับคือว่าทางฝั่งจัดส่งเนี่ยเขายังไม่ได้แชร์ข้อมูลทางการมา แต่ดูจากการนี่เราจะเห็นได้ว่าตั้งแต่ที่มีการปล่อยตัวหนังออกไปเนี่ยยอดออเดอร์ของ Lively Pass ในแต่ละสาขาเนี่ยครับเพิ่มขึ้นมากแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในภาคตะวันออกครับแล้วก็ภาคกลาง อาจจะเป็นการออเดอร์แบบคาดการณ์ว่าจะขายได้มากขึ้น แต่ก็ยังไม่ได้สรุปว่าจะขายได้ทั้งหมดตามที่จัดส่งหรือเปล่า แล้วอันนี้เป็นสัญญาณที่ดีไหมครับ ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีเลยครับ เก่งกันมากครับทุกคน เนี่ยคุณเจ๋งชอบปรบมือสิคะ เดี๋ยวชมกันต่อที่ห้อง เดี๋ยวชมต่อที่ห้อง ความลับใช่ไหมพี่ขอดูอีกทีได้ไหม ได้ครับพี่ชมนี่เลย มันสักยังไงแหละมันไม่ใช่หัวหน้าลูกน้องกันแล้วเนี่ย ออกมาเถอะพ่อ ไอ้เนี่ยเจ๋ง ใช่ป้าเนี่ยเจ๋ง ครับ เจ๋งเองครับ รู้ไหมว่าคุณทำให้พัดเขากินไม่ได้นอนไม่หลับมากี่วัน รู้ไหมรู้มั้งป้า ขอโทษครับ เดี๋ยวป้าไปเที่ยวเชียงใหม่นานหน่อย คุณดูแลน้องพัดก็ได้ใช่ไหม ไม่ต้องห่วงครับ สบายมาก ดี ชัดเจนดีป้าชอบ ขอบคุณครับ แต่ถ้าคุณนะทำให้พัดเขาเสียใจอีกครั้งแล้วก็จำไว้เลยนะว่าคุณจะไม่มีทางได้เห็นหน้าน้องพัดเขาอีกเลยคุณจำไว้ที่พูดว่าคุณจำไว้ ไปได้แล้ว เดี๋ยวตกเครื่องหรอก ไปเลยป้าไป เดี๋ยวให้ผมช่วยดีกว่าครับป้า นี่คุณเรียกผมว่าป้าเหรอสนิทกันตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะฮะ ป้าไปได้แล้ว รอปีเลยใช่ไหม ไปเลย อาบน้ำก่อนให้นอนดีกว่าไหมครับพัด ไม่เอา มาเร็วคนเก่ง มาอาบน้ำก่อนมา ไม่เอา เร็วให้สบายตัวอาบน้ำกันก่อนครับ เหนื่อยนอนเลยไม่ได้หรอ ไม่ไหวแล้วอ่ะ อาบน้ำก่อนนะครับ จะได้สบายตัวไง พ
ไม่งั้นคุณเจ๋งต้องอาบน้ำให้พัดแล้วนะมันไม่เบาพัดมันไม่เบาผมพูดเองนะขึ้นมาหนักเหมือนกันนะครับเนี่ยโอ้ยจะตกเนี่ยพี่เจ๋งได้พี่เจ๋งด้วยตายไปแล้วเขินตายไปแล้ววันเสาร์นี้ไปงานแต่งพี่แอร์กับผมนะได้ครับเอาสิแต่ตอนนี้อาบน้ำกันก่อนนะครับน้องพัดเธอเหนื่อยไม่ใช่หรอพัดเธอเหนื่อยไม่ใช่หรอพัดพัดยังทำแบบนี้ผมจะยกพัดไม่ไหวแล้วนะยังอยากให้พัดไปอาบน้ำอยู่ไหมอ่ะไม่ต้องแล้วได้ครับผมเหนื่อยไงผมเหนื่อยดูเหมือนมาเบาๆแต่ก็ไม่คิดว่าน้องสองคนจะเล่นกันถึงขนาดนี้พอบทจะถึงก็ถึงเลยก็ขอบคุณแอร์ครับ อะไรที่ผมไม่เคยทำผมก็ได้ทำครับ ทุกวันนี้นะฮะแอร์นี่เป็นเหมือนทั้งเมียแล้วเป็นทั้งแม่ด้วยครับ คืออย่าเรียกผมว่าคนเลยฮะทุกวันนี้เรียกผมว่ายาชาติดีกว่าทำให้เขาทุกอย่างครับ แต่ว่ามันมีความสุขจบดีครับ จริงๆแล้ววันนี้ผมต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่มาในงานแต่งครั้งที่2เราอยู่ด้วยกันขอบคุณทุกคนมากๆครับพูดดีเกือบละหยอกเมียเล่นเงี้ยคุณเจ๋งเคยคิดอยากจะแต่งงานบ้างไหมครับ
จูบเลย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 จูบฝันเป็นขนาดนี้เลยเหรอสักวันต้องเป็นวันของเรานะครับพัดเจนจ๊าบไม่เจอนานเป็นไงบ้างก็ดีอ่ะแล้วจ๊าบอ่ะได้ข่าวว่ามีแฟนแล้วเหรอแล้วเขาไม่มาด้วยเหรอไม่ว่างอ่ะพอดีติดธุระหรอจ๊าบไม่มีแฟนเป็นใครอะยังไงเจนก็ยินดีด้วยนะเดี๋ยวเจนไปหาขนุนกันนะพอดียังไม่ได้ถ่ายรูปคู่กันเลยอ่ะเฮ้ยใครมาลูก ว่าไงครับนะครับว่าไปมะขามก็น่ารักกันเนี่ยแน่นอนก็คงดีนะเนี่ยโตขึ้นเพราะว่าเป็นดาราได้นะว้ายต่อให้คงมันไม่ดีนะเดี๋ยวอีกหน่อยมันก็ไม่พอใจก็ทุบหน้าอีกแต่โทษทีเนาะเพราะว่ามาม่ากรรมพันธุ์ดีสุดๆหน้ามาม่าเป๊ะสุดๆใช่ไหมคะโอ้เอาแล้วร้องไห้พี่น้องคะพี่น้องเอามะขามไปหน่อยค่ะเดี๋ยวมาแนะนำนะคะบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายแต่ว่าก็ดีแล้วป่ะว่ามันก็รักมึงเหมือนกันนะเนี่ยแน่นอนครับกูสวยซะขนาดนี้มีอะไรมีเราอ่ะคือกูจะบอกว่าจริงๆแล้วที่กูเรียกมึงนะคือมึงชอบกูก็เลยรู้สึกว่าอยากจะบอกแต่ได้ไม่คาใจถูกไหมมึงพูดไปหมดละคือเราสองคนน่ะเป็นเพื่อนกันดีแล้วกูเชื่อว่าสักวันหนึ่งอ่ะมันก็ต้องเจอแอของมึงเหมือนที่หนุนมันเจอแอของมันนั่นก็คือกู
กูไม่รู้จะพูดกับมึงยังไงนะแต่ขอบคุณมากนะมึงจริงๆกูก็ทำใจตั้งแต่แรกแล้วแหละที่รู้ว่ามึง2 คนคบกันอะแต่ตลอดเวลาที่กูป๊อตเองอะกูไม่กล้าบอกมึงคือกูกลัวจริงๆนะเว้ยว่าความสัมพันธ์ที่ดีเรามันจะพังหมดเพราะล่ะกูว่ากูสบายใจแบบเนี้ยแต่ว่าในที่สุดวันนี้ก็มาถึงละกูก็เลยรู้สึกว่าไม่มีอะไรจะเสียละกูก็เลยอยากบอกมึงไม่บอกกูก็รู้ค่ะ แต่ยังไงก็ขอบใจมึงมากนะที่ผ่านมามันดีมากๆเลยมึงอยู่กับกูตลอดเลยมึงอะเป็นรักเดี๋ยวมึงก็เจอแอะของมึงจะสู้แอะนี้ไม่ได้ เบื่อความมั่นหน้าของมึงจริงๆมึงรำคาญกูเลยเหรอยินดีด้วยแล้วกันมึงยินดีด้วยแล้วกันกูไม่มีอะไรจะพูดละผมมีข่าวดีอยากจะบอกข่าวดีเหรอครับครับทางฟอร์ดเนี่ยเขาอยากจะคอลแลบร่วมกับเราอีกแล้วผมก็เลยเสนอให้พัดเป็นเฮดของโปรเจกต์นี้ดูแล้วก็ดูเขาจะแฮปปี้มากเลยนะครับจะดีเหรอครับดีสิก็พัดเคยร่วมงานกับฟอร์ดอยู่แล้วงานนี้พัดน่าจะรับมือได้ไม่ยากโอเคครับพัดจะพยายามนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งผมกำลังหาเมในคนใหม่มาแทนที่ผมอยู่นะครับคุณเจ๋งจะออกจริงๆเหรอครับแล้วผมก็ได้คนนั้นแล้วครับคนนั้นเนี่ยก็คือพัดนั่นแหละครับฮะคุณเจ๋งล้อเล่นอะไรปะเนี่ยพัดนะใช่ครับแต่ไม่ต้องห่วงนะครับผมจะใช้เวลา3 ปีนี้เนี่ยในการปั้นคุณเองเพราะผมจับตาดูคุณอยู่ทุกฝีก้าวนะชอบคำว่าปั้นแล้วแบบว่าโมดิ้งด้วยนะมึงกูได้ข่าวว่าคุณเจ๋งกับอีพาร์ทแอบแซบกันโหยเห็นใสๆไม่คิดว่าจะเรียนเก่งขนาดนี้แต่หนูก็ว่าอยู่คุณเจ๋งไม่ค่อยมีข่าวกับผู้หญิงเลยพี่นั่นน่ะสิชัดไหมล่ะชัดไหมล่ะอะไรโหนี่นินทาเจ้านายกลางวันแสกๆอีกแล้วเหรอแหมพี่หญิงคะเหมือนพี่หญิงไม่เคยนินทากับพวกเราเลยนะคะเนี่ยนั่นน่ะสิค่ะโอ้โหก็ใช่แต่ฉันก็ไม่เคยเอารสนิยมส่วนตัวของเขามาเมาแบบนี้เข้าใจไหมแต่ว่ามันมีคลิปหลุดเขา2 คนเดินขึ้นคอนโดนะคะแค่นี้แล้วก็พูดเป็นตุเป็นตะไร้สาระมากๆเลยไปเอาเวลาไปทำงานไปรีบกินรีบเคี้ยวรีบกลืนแล้วไปทำงานเร็วรีบกินไปอ๋อไร้สาระมากควรอยู่ในออฟฟิศเนี่ยจริงๆมันยากมันปิดคนไม่ได้หรอกถ้ามันเถอะเนาะไม่เป็นไรหรอกอย่าไปฟังเสียงนกเสียงกาเลยเป็นเราก็ต้องออกนะจริงๆเกิดอะไรขึ้นหรอฮะก็แต่เขียนว่าแหละทำอะไรพัดไม่ได้หรอกพัดไม่เข้าใจ
ทำไมการที่พัดกับคุณเจ๋งรักกันมันเป็นหนักหัวคนอื่นยังไงอ่ะมันผิดขนาดนั้นเลยเหรอพัดผิดขนาดนั้นเลยเหรอน้องพัดไม่ผิดหรอกคนเรามันจะรักกันมันห้ามไม่ได้พัดจำไว้นะเรื่องนี้มันละเอียดอ่อนมากๆพัดจะต้องเข้มแข็งให้มากๆเข้มแข็งเหรอพี่ทุกวันนี้พัดยังเข้มแข็งไม่พออีกเหรอโอ้ยอีพัดเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะเชื่อเจซี่นะอย่าไปมองอย่าไปสนใจอย่าไปมองงานโปรเจกต์ฟอร์ดตัวใหม่เนี่ยไม่ให้พัดเข้าไปยุ่งได้ไหมทำไมล่ะครับฟอร์ดเป็นคนรีเควสต์มาเองเลยนะครับนี่เจ๋งยังไม่รู้อีกเหรอก็เรื่องข่าวลือระหว่างเจ๋งกับพัดนะก็แค่ข่าวลือครับ แต่ข่าวลือเนี่ยมันมักมีพลังมากกว่าข่าวจริงเสมอนะเจ๋งแล้วทางบอร์ดเขาก็ไม่สบายใจกันถ้าเจ๋งไม่ไปพูดกับพัดเองโดยตรงเนี่ยนะบอร์ดจะมีหนังสือแจ้งไปแล้วถ้าถึงข่าวนั้นนะพัดอาจจะมีปัญหาแน่นอนเป็นสัญญาที่อยู่ฟอร์ดเลยพูดเลยถ้าฟอร์ดต้องจำตัวขนาดนี้เป็นเราลาออกไปอยู่ฟอร์ดเลยมันไม่สบายใจเลยอ่ะคนเริ่มมองเราแปลกๆแล้วอย่าเดียวครับพันไม่มีอารมณ์ก็ได้ครับเราหากันก่อนดีกว่าไหมครับนี่เรื่องนี้แต่ผมคงต้องคิดถึงพัดย่าแน่เลยโดยเฉพาะที่ทำงานอย่างเดียวไม่ได้หรอครับผมไม่แน่ใจเลยขนาดวันที่คนเรายังมีคนเห็นหรือว่าให้ผมหาเซฟเฮาส์ให้ไหมครับพูดเป็นหนังไม่ได้ครับร้านพัดแทนสิ หรือว่าพัดให้ผมลาออกไหมครับแล้วเราก็จะได้เปิดตัวกันไม่เอาครับคุณเจ๋งจะทำเหมือนทุกอย่างมันของเล่นไม่ได้นะครับพนักงานหลายคนฝากความหวังไว้ที่คุณเจ๋งนะเดี๋ยวค่อยคุยเรื่องนี้กันได้ไหมครับยังไม่อยากคุยให้อยากมีความสุขกับพัดเลย
ราะว่าโทรเข้าที่โต๊ะไม่มีคนรับสายมีอะไรเหรอครับน้องพัดยื่นใบลาออกค่ะแต่ผมไม่อนุมัตินะไม่ทันแล้วค่ะท่านประธานเป็นคนเซ็นอนุมัติเรียบร้อยแล้วค่ะคุณเจ๋งคุณมาจากเจนกรุ๊ปเหรอวะคนในคลิปเนี่ยใช่คุณเจ๋งหรือเปล่าความเป็นอยู่ของแผนกของเราต่อจากนี้เนี่ยจะขึ้นอยู่กับยอดขายออนไลน์ในไตรมาสนี้คุณเจ๋งแต่ผมไม่ได้ปล่อยมือพัดให้มาเจอเรื่องแบบนี้ไงคุณพัดคะท่านประธานเรียกค่ะป้าคงช็อกอะเรื่องที่เฮียชอบผู้ชายเนี่ยเจนกรุ๊ปตัดงบการตลาดที่จะมาลงให้กับเราถ้าเกิดผลออกมาไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวพัดก็จะต้องออกด้วยหนักเลยเราก็คิดว่าพ่อจะรู้อยู่แล้วว่าลูกเป็นถ้าพ่อไม่รู้อย่างนี้ก็วุ่นวายก็ไม่อีกสิเหลือ2 ตอนจบไม่ใช่เหรอเนี่ยยากเลยคือถ้าพ่อไม่รู้อ่ะแล้วพ่อก็อยากให้ลูกแบบแต่งงานมีหน้าตาที่ดีแหละโหคงวุ่นวายอ่ะเขาเนี่ยแต่ไม่รู้นะเรื่องอาจจะตัดต่อมาหลอกก็ได้เพราะว่ามีสิทธิ์ว่าท่านประธานเรียกพัดไปคุยอาจจะไปคุยอะไรบางอย่างก็ได้ต้องรอดูแล้วกันว่าประธานจะเรียกไปคุยเรื่องอะไรนะผมมารอดูแล้วกันแต่ทีนี้พูดถึง EP นี้ก่อนละกันความเศร้าใจความทุกข์ดราม่าเดี๋ยวค่อยเป็นของเรื่องของ EP หน้าเนาะแต่จะเห็นดราม่าท้ายๆเรื่องนิดนึงแหละเรื่องเกี่ยวกับความแบบว่าความรักที่ทำงานเนาะมันต้องเข้มข้นมากขึ้นอยู่แล้วมันต้องมีประเด็นนี้อยู่แล้วนะครับผมขนาดเป็นเพื่อนร่วมงานกันยังโดนแซวเลยเจ้านายลูกน้องปกติก็โดนแซวแล้วนะครับผมโดนข้อคอรหาแล้วแต่อันนี้เป็นถึงท่านประธานบริษัทลูกท่านประธานบริษัทนะครับผมมีแฟนอย่างเงี้ยมันยากมากอะครับผมคือมองอย่างก็มองไม่เห็นทางเลยคือมันไม่ทันที่จะอยู่ในบริษัทเดียวกันได้เลยโดยที่ไม่ถูกแบบปักนกปักการบกวนอะไรเงี้ยคือมันยากมากจริงๆครับผมแล้วก็เข้าใจตัวพัดด้วยว่าคือเขาคงไม่สามารถจะอยู่ในสังคมที่เหมือนกับมีคนคอยจ้องจับผิดเขาตลอดเวลาอย่างเงี้ยมันดูท็อกซิกเกินไปมันทำให้เขาอยู่ตรงนี้ไม่ได้ถ้าเราเป็นพัดเราคงต้องออกเหมือนกันนะฮะเขาคงต้องลาออกไปอยู่ในบริษัทอื่นเหมือนกันแต่ก็คิดว่าเนี่ยคงได้ลาออกแล้วแหละแต่มันจะเอฟเฟกตีฟคือมันแบบเวลาเราลาออกเราต้องแจ้งก่อน1 เดือนถูกไหมฮะมันก็ต้องมีเวลา1 เดือนอย่างเงี้ยอาจจะเป็นช่วงเวลาความวุ่นวายใน1 เดือนนึงก็ได้ที่เขาต้องเผชิญนะฮะแต่สำหรับเราสึกว่าเป็นเราก็คงต้องออกแล้วถ้าจะออกไปเลยเอาไปฟอร์ดเลยเพราะว่าฟอร์ดเนี่ยก็คือรักเรามากถูกป่ะเราคงจะเลือกไปอยู่ฟอร์ดแทนอะไรเงี้ยแต่มันคงเป็นทางออกเดียวแหละที่ถ้าสามารถจะคีปความรักไว้ได้แต่ถึงนะฮะว่าไม่รักกับเจ๋งแล้วก็ตามนะครับผมหรือว่าแบบเจ๋งแบบไปกันต่อไม่ได้แต่เป็นเราก็ออกอยู่ดีครับเพราะว่ามันคงอยู่ต่อไปโดยไม่ได้แล้วว่า1คือถ้าคบกันได้ก็โดนเป็นข้อคอรหาโดนคนมองอยู่ดีว่าแบบเกาะแข้งเลียขานะครับผมแต่ถ้าสมมติว่าไม่ได้คบกันต่อก็คุณจะโดนว่าโดนเทนะครับมันก็คือเป็นแบบไม่ว่าจะคบหรือไม่คบก็ทั้งขึ้นทั้งร่องอะครับผมสุดท้ายผมว่าออกดีกว่านะฮะเป็นทางออกที่ดีที่สุดจริงๆนะทำให้ความสัมพันธ์นี้อาจจะเดินต่อไปได้ก็ได้แล้วก็รู้สึกว่าคุณเจ๋งก็ไม่ควรจะไปยื้อเอาไว้ด้วยนะครับผมก็ควรจะแบบหาทางแก้ในวิธีที่มันเหมาะสมกับตัวพัดด้วยส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็ซัพพอร์ตในเรื่องความรักหรือความเป็นห่วงดีกว่านะครับผมแต่ถ้าพยายามจะยื้อเอาไว้เนี่ยมันอาจจะไม่เหลืออะไรเลยก็ได้นะฮะตรงนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจว่าคุณเจ๋งจะแก้เกมนี้ยังไงแล้วก็เป็นการแก้เกมที่ต้องให้พัดรอดด้วยนะครับผมซึ่งมันยากพอสมควรแล้วช่วงเวลานี้พัดเป็นช่วงเวลาอ่อนแอพัดเป็นคนที่เซนซิทีฟแล้วพอเวลามีเรื่องอะไรมากระทบเนี่ยมันแรงแล้วมันก็รู้สึกว่าดราม่าแล้วมันก็หนักมากๆเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณเจ๋งที่กำลังหาทางแก้อยู่โดยที่ไม่ประคับประคองใจพัดเลยเนี่ยก็อาจจะทำให้พัดแบบดาวลงไปเยอะพอสมควรนะฮะเพราะขนาดดูสิตอนก่อนหน้าที่จะมาชอบคุณเจ๋งได้เนี่ยพัดก็ถูกดึงขึ้นมาด้วยพี่โชตินะไม่งั้นก็คงจะขึ้นมาไม่ได้เหมือนกันอะไรเงี้ยก็ตรงนี้ต้องรอดูแล้วแหละว่าประเด็นปัญหาเนี่ยที่เราจะเห็นกันเป็นประเด็นชีวิตจริงด้วยนะครับเจ้านายลูกน้องเนี่ยรักกันยากมากเพราะฉะนั้นเราต้องรอดูว่าเรื่องจะเป็นยังไงบางบริษัทนี่ถึงขั้นว่าคู่แข่งห้ามคบกันนะครับเช่นหมายความว่าเราเป็นบริษัท A แล้วก็คู่แข่งคือบริษัท B ซึ่งเป็นคู่แข่งแบบทางธุรกิจแบบชัดเจนมากๆอย่างเงี้ยคนในบริษัท A ห้ามแต่งงานกับคนบริษัท B หรือห้ามเป็นแฟนกันนะครับผมมันซีเรียสขนาดนั้นเลยนะครับผมบางบริษัทเพราะฉะนั้นน่ะมันแบบความรักมันก็มีผลจริงๆต่อการทำงานเพราะอะไรเพราะว่าบางทีเอาคู่แข่งมาเป็นแฟนกันน่ะสุดท้ายมันเกิดอะไรครับมันเกิด conflict of interest คือการที่มันมีผลประโยชน์เกี่ยวข้องกันมันเหมือนกับคุณเอาความลับของบริษัทคนนี้ไปขายบริษัทหนึ่งก็ได้ถูกไหมครับผมมันคุยกันได้เพราะฉะนั้นเขาห้ามคบกันเป็นแฟนเลยด้วยซ้ำเวลาเป็นคู่แข่งทางตรงแบบนี้ก็มีนะครับบางทีเขียนในเงื่อนไขบริษัทเลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่
เราจะเห็นได้ถ้าใครทำงานฟิลจะเข้าใจดีนะครับเป็นเรื่องพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ซีเรียสอยู่พอสมควรแต่ที่พลิกโผคือพี่หญิงเนาะแล้วไม่คิดว่าพี่หญิงจะเป็นคนที่แบบจริงๆเขาเป็นคนดีคือถึงเขาจะเป็นคนขี้เมาเจ้านายหรือเป็นคนที่รู้เรื่องเยอะก็จริงนะครับผมแต่หรือเป็นคนชอบแบบว่าชอบใช้คนอื่นอย่างเงี้ยตอนในช่วงแรกๆที่ผ่านมาแต่จริงๆในเรื่องของการที่เขาจะไปล้อใครหรือเขาจะไปเมาส์ใครเขาก็รู้นะครับว่าเขาควรล้อหรือเขาไม่ควรล้อหรือเขาควรเมาส์หรือไม่ควรเมาส์เขาแยกได้ว่าคนนี้ไม่ควรหรือเรื่องนี้ไม่ควรเป็นเจ้านายไม่ควรไปเมาส์เขาเพื่อนร่วมงานแท้ๆกันก็ไม่ควรมาเมาส์เขาแบบให้เป็นเรื่องเสียหายโดยเฉพาะเรื่องบนเตียงหรือเรื่องที่เป็นเกี่ยวกับเซ็กชวลที่มันแบบว่าความอรสยทางเพศอย่างเงี้ยไม่ควรหยิบเรื่องนี้มาล้อกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งในพี่หญิงก็แสดงจุดยืนที่ค่อนข้างโอเคเลยนะฮะทีนี้มาพูดถึงความรักของเขา2คนบ้างความรัก EP นี้จะโฟกัสที่ตัวเจ๋งกับพัทที่บอกรักกันเนาะพูดเลยว่าแทบจะหาจุดตัดยากมากนะครับผมเพราะว่ามันต้องตัดออกไปเยอะพอสมควรเนาะ EP นี้เนี่ยประมาณเกือบจะประมาณ1 ชั่วโมงกับอีก15 นาทีเพราะฉะนั้นค่อนข้างจะยาวพอสมควรต้องตัดออกไปเยอะพอสมควรเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องตัดฉากหวานบางฉากออกไปต้องเข้าใจด้วยนะครับทีนี้พูดถึงความรักของทั้งคู่เนี่ยตอนแรกมันก็ดูแล้วแหละว่ามันต้องลงตัวกันนะครับเพราะว่าจริงๆมันอยู่ที่ตัวพัดเองเพราะว่าทุนเจ๋งเนี่ยเขารักสุดอยู่แล้วเขาทุ่มเทสุดอยู่แล้วเขาก็รักแบบไม่เปลี่ยนแปลงเหมือนกันแล้วเขาก็รักแบบเอาตัวเองฉุดขึ้นมาไม่ได้เหมือนกันนะฮะเขาก็รอคำตอบจากแค่พัดนี่แหละสุดท้ายพัดเนี่ยก็เหมือนยังลังเลอยู่เขาไม่เชื่อว่าความรักครั้งนี้มันจะเกิดขึ้นได้มันจะเป็นไปได้จริงนะฮะสุดท้ายก็ต้องขอบคุณพี่โชติมากๆเอาไปเลย10 ดาวนะครับผลและบุญของพี่โชติก็เลยทำให้แฟนเปิดตัวพี่โชติกับครอบครัวนะครับผมแต่ต้องขอบคุณพี่โชติจริงๆเพราะเขาพูดในประโยคที่มันจี้ใจของพัดมากๆแล้วมันก็ทำให้รู้สึกว่าคนคนนึงมันคิดได้ขึ้นมาทันทีด้วยประโยคแบบนี้แหละว่าจริงๆแล้วการที่คนนึงจะมาบอกชอบคนนึงเขาแบบคิดมาเยอะมากนะโดยในยุคแบบเราตอนนี้มันคือยุคที่บอกชอบกันยากมากๆเพราะอะไรไหมฮะเพราะรู้สึกว่ามันเหมือนกับเรากลัวการเปลี่ยนแปลงเรากลัวว่าถ้าบอกชอบไปแล้วเขาจะไม่ชอบเรากลัวว่าการบอกชอบไปทำให้เสียสถานะที่มันเคยดีๆอยู่ตัวอย่างเช่นบีมกับเอะนะครับผมบีมไม่กล้าบอกเอะว่าตัวเองชอบเอะนะครับสุดท้ายเขาก็เสียเอะไปนะฮะซึ่งมันก็คือความที่กลัวจะเสียความสัมพันธ์ไปแหละเพราะความสัมพันธ์ที่มันเป็นอยู่มันดีมากๆมันเหมือนพวกสถานะคนคุยต่างๆครับพอเราเป็นคนคุยกันเนี่ยนี่ตอนนี้ก็เจออยู่พอเราเป็นคนคุยกันเนี่ยบางทีเรารู้สึกว่าการเป็นคนคุยมันก็ดีอยู่แล้วเนาะมันเป็นสถานะที่มันโอเคอยู่แล้วแต่คนนึงอาจจะอย่างเราอยากจะให้สเต็ปมันเพิ่มขึ้นอยากจะเป็นแฟนกันอยากจะพัฒนามากขึ้นกับอีกคนนึงอาจจะรู้สึกว่ายังไม่อยากพัฒนาเราก็ต้องสังเกตคนนึงด้วยเราก็จะกลัวการว่าถ้าเราบอกชอบไปมันต้องเฟลแน่เลยการบอกชอบไปเหมือนกับเป็นการคาดคั้นเขาเป็นการบอกว่าให้เขาได้คำตอบหรือเป็นการเอาความสบายใจของเราไปโยนให้เขาแทนให้เขามีความทุกข์แทนเราก็ต้องคิดเยอะนิดนึงว่าเราจะบอกชอบเขาดีหรือเปล่าเพราะนั้นมันทำให้ความโปรเซสของความคิดเนี่ยมันมีซับซ้อนมากๆว่าเราควรจะบอกหรือไม่ควรบอกถ้าบอกไปเราจะเสียเขาไปไหมมันยังไม่ถึงเวลาหรือเปล่าเพราะเรายังไม่เห็นความชอบของเขากลับมาเลยขณะที่อีกคนนึงอาจจะบอกว่าจริงๆฉันชอบเธอนะฉันรอเธอบอกอยู่ก็ได้ซึ่งเราไม่มีทางรู้เลยนะมันคือเสี่ยงกับเสี่ยงไงเพราะฉะนั้นการที่จะบอกชอบใครสักคนนึงมันคือการที่คุณต้องยอมเสี่ยงอะไรหลายๆอย่างแล้วลงไปแล้วครับเพราะว่าเราต้องมั่นใจว่าคือคนส่วนใหญ่ชอบบอกเพื่อมั่นใจว่าความตอบจะเป็น yes แต่เราไม่มีทางรู้ว่ามันจะเป็น no หรือเปล่าเพราะฉะนั้นมันคือความเสี่ยงสุดๆการที่คุณเจ๋งเดินมาบอกพัดว่าชอบเนี่ยแสดงว่าเขาต้องคิดมาแล้วดีแล้วมันจะเป็นเวที่เขาต้องการความชัดเจนเพราะคนบางคนเนี่ยฮะต้องเข้าใจเหมือนกันว่าคนมีหลายประเภทนะฮะคนบางคนเนี่ยรู้สึกว่าอยู่ในความคลุมเครือได้ทนได้รอได้แต่คนบางคนเนี่ยบางทีการจะตัดจบหรือการจะเลิกรักใครสักคนนะครับผมมันต้องการความชัดเจนนะครับผมมันไม่ใช่ว่าการบางคนมันสามารถที่แบบว่าโอเคฉันจะเลิกรักคนนี้แล้วฉันเห็นค่าตัวเองแล้วฉันสามารถที่จะมูฟออกมาได้เลยนั่นคือบางคนก็ทำแบบนั้นได้แต่กับบางคนเขาเป็นไทป์ที่เหมือนเขาชอบการสื่อสารเขาชอบการพูดคุยเหมือนเขาอยากจะพูดคุยมากกว่าว่าจริงๆแล้วรู้สึกยังไงกันก่อนที่ฉันจะจากเธอไปก่อนที่ฉันจะออกเธอไปฉันอยากรู้ก่อนว่าเธอรู้สึกยังไงถ้าเธอไม่ชอบเธอก็เซโนมาอะไรแบบนี้เพราะเขาก็จะเป็นไทป์ของการที่ไปถามหรือไปบอกชอบว่าฉันชอบเธอชอบฉันหรือเปล่าคนบางคนก็ต้องการแบบนี้แม้จะรู้ลึกๆแหละว่าไม่ชอบรู้ลึกๆแหละว่าไม่ได้คำตอบที่ใช่แน่ๆแต่คำตอบที่ได้มามันจะเป็นคำตอบที่ทำให้เราตัดเขาได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นคนบางคนเขารู้ไงว่าการจะตัดใครสักคนหนึ่งมันต้องได้ยินจากปากเนี่ยเขาก็จะเลือกที่จะไปพูดแทนนั้นแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นตัวเจ๋งเขาอยู่ในเขาเป็นคนที่เขาคิดมาแล้วเขาอยากจะพูดออกไปเพราะเขารู้สึกว่าการพูดมันคือการที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาจะชัดเจนมากขึ้นเพราะว่าเขาเป็นคนเพอร์เฟกต์ครับ
ทุกอย่างเพอร์เฟกต์หมดแล้วเขาก็เป็นคนที่รักในตัวเองมากพอสมควรเวลาคนที่รักในตัวเองมากๆครับเราจะรู้สึกว่าเราต้องการความชัดเจนเพราะว่าเราก็มีจุดยืนของตัวเราเองเหมือนกันการที่เราไม่รักตัวเองต่างหากคือการที่เราไม่กล้าไปบอกกับเขาหรือไปพูดกับเขาว่าเรารู้สึกยังไงหรือเราไม่กล้าตั้งคำถามกลับไปว่าที่คุยกันอยู่ตอนนี้คืออะไรเพราะแสดงว่าเรายังไม่รักตัวเองมากพอเพราะเรารักตัวเองมากพอเราจะรู้ว่าการที่เราไปถามเขาเพราะเราต้องการจะยืนยันจุดยืนของเราเองว่าจริงๆฉันต้องการอะไรฉันจะไปต่อยังไงฉันมีความฝันว่าอะไรถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นสุดท้ายเนี่ยมันก็เป็นท้ายของคุณเจ๋งที่เขารู้สึกว่าเขารักตัวเองเพราะฉะนั้นการที่เขาจะเดินไปหาพัดเพื่อบอกมันคือการที่เรียบเรียงความกล้ามาเรียบร้อยแล้วแต่สุดท้ายพัดก็ไปปฏิเสธไม่พอนะครับผมยังไม่มั่นใจในความคำพูดของเขาอีกว่าที่พูดออกมามันจริงหรือเปล่ามันเหมือน2เด้งนะเหมือนที่พี่โชติบอกว่ามันทำร้ายคุณเจ๋ง2เด้งว่า1ทำลายความมั่นใจในตัวคุณเจ๋งไปด้วยจากการที่ไม่รับรัก 2คือทำลายความเป็นเซลฟ์เอสตีมครับผมความอีโก้ของคุณเจ๋งลงไปอีกนะครับความเป็นตัวเองของคุณเจ๋งรู้สึกว่าตัวคุณเจ๋งไม่มีค่าลงไปอีกเพราะว่าสิ่งที่เขาคิดว่ามีค่าแต่เขาพูดออกไปแล้วอ่ะคนนึงกับไม่เชื่อในคำพูดเขามันเหมือนกับเขาไม่มีค่ามันเลยกลายเหมือนกับว่า1ความมั่นใจก็หดไป2คือความรู้สึกมีคุณค่าในตัวเองก็น้อยลงไปด้วยนะฮะมันเลยเหมือนทำร้ายคุณเจ๋ง2เด้งเพราะฉะนั้นพี่โชติถึงพูดถูกมากว่าพัดเธอร้ายมากเธอไม่ควรทำแบบนี้เพราะการที่เธอจะไปคุยกับเขาตอนนี้มันไม่ควรจะไปพูดอะไรอีกแล้วมันควรจะรู้สึกว่าตัวเองรู้สึกยังไงเพราะฉะนั้นตัวเองก็มีคุณค่าเหมือนกันเพราะฉะนั้นตัวเองควรจะให้ค่าตัวเองอย่าไปคิดแต่ว่าตัวเองไม่มีคุณค่าพอที่จะไปรักใครได้ตัวเองต้องรักตัวเองก่อนมีคุณค่าก่อนแล้วเอาพอเรารู้ตัวเองมากพอเราค่อยไปให้คำตอบเขาซึ่งเป็นแบบอะไรที่มันเพอร์เฟกต์มากถ้าไม่ได้พี่โชติเตือนตัวพัดอาจจะคิดไม่ได้สุดท้ายพัดก็ตัดสินใจที่จะไปบอกคุณเจ๋งว่าชอบนะครับผมว่าแล้วคุณเจ๋งก็ชอบเขาอยู่หรือเปล่าซึ่งต่างคนก็ต่างชอบกันก็เลยแบบนัวเลยจ้ะโอ้โหแล้วซีนอาจจะเป็นในรถนะจ๊ะในห้องครัวห้องทำอาหารนะฮะโอ้โหคือทุกที่อ่ะก็จะเป็นแบบโอ้โหเอาท์ดอร์ครับผมรู้สึกว่าโอ้โหคู่นี้มันร้อนแรงดุดขนาดนี้นะฮะแต่ต้องชมน้อง2คนนะฮะทำเลิฟซีนมาได้ดีมากนะมันดูเรียลมากๆแล้วมันดูดีมากมันมีเสน่ห์อะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าเฮ้ยน้อง2คนเล่นออกมาได้โอเคมากๆจริงๆนะต้องชมเลยทั้งเบนนะครับผมแล้วก็แมนนะเก่งมากๆทีนี้พอพูดถึงความเป็น2คนนี้เนี่ยพอเวลาเขาแบบเหมือนกับแบบมันทวินหากันมากอะเนาะคนหนึ่งมันก็เร่าร้อนมากด้วยแบบว่าคุณเจ๋งนี่คือคงจะแบบเดือดเลือดพล่านมากเปลี่ยนเหมือนเดวิลนะครับผมรู้สึกคือแบบพอพัดเซย์yesนี่คือเธอก็คือรุกเลยนะครับไอ้พัดนี่ก็ไม่ธรรมดาไอ้นี่น้องมันก็ไม่ธรรมดาก็รับเลยเหมือนกันนะครับผมคือแล้วรับไม่พอนะรู้สึกคือมีความยั่วยวนพี่เขาด้วยนะเดี๋ยวก็จะมีคนแบบไม่อาบน้ำนะครับจะไปกัดหูเขาที่อย่างเงี้ยไม่เหนื่อยฉันก็งงนะครับผมคือต่างคนก็ต่างที่รู้สึกว่ามันมีอารมณ์ร่วมในสิ่งที่อยากจะมีตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้รู้สึกว่ามันเป็นตัวละครที่มันก็ไม่ธรรมดาทั้งคู่แหละในเรื่องของเพศสัมพันธ์หรือในเรื่องของความแบบว่ามีเซ็กส์อะไรอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่าทั้ง2คนก็มีความทวินหากันมากพอสมควรเลยแหละทีนี้พูดถึงชมแล้วว่าเลิฟซีนมันดีนะครับผมทีนี้ความสัมพันธ์และความน่ารักของ EP นี้ก็น่ารักพอสมควรเวลา2คนมันแบบแอบคบกันแล้วมันกุ๊กกิ๊กมันยิ้มให้กันอะไรเงี้ยจนคนอื่นก็สังเกตได้เหมือนกันว่าเฮ้ยตกลงความสัมพันธ์อันนี้มันแบบมันเด่นจนเกินไปแล้วจนคนอื่นเขาต้องเห็นนะครับผมว่ามันหลบไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ยขนาดตัวเลขาเองเนี่ยยังแบบมองเลยว่าตกลงนี้ฉันรู้สึกหมดความสำคัญนะรู้สึกว่าสองคนเป็นอะไรกันอะไรเงี้ยคือทุกคนก็พอจะเริ่มจับได้อะไรเงี้ยเพราะว่ามันออกโอเวอร์มากมันโดดเด่นมากเงี้ยแต่ก็ชอบความน่ารักว่าเขาอยู่ด้วยกันนะเหมือนกับว่ามีความอดอ้อนกันมีความเซลฟี่มีความแอบถ่ายอะไรเงี้ยคือความสัมพันธ์เวลาคุยกันมันเหมือนกับว่าเหมือนคนแบบเขาเรียกนะข้าวใหม่ปลามันคือแบบว่าหลงรักกันปานจะกลืนกินอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่า EP เนี้ยเน้นไปที่ความรักของ2คนนี้ละกันนะครับผมจนแบบว่ามีความไปเปิดตัวนะพาออกงานแต่งอะไรเงี้ยของเอ๊กกับขนุนอะไรเงี้ยนะสุดท้ายก็แบบว่าเหมือนกับเป็นการเปิดตัวไกลๆว่าเรากับ2คนมีความสัมพันธ์ที่เป็นแฟนกันแล้วนะคบกันแล้วนะอะไรแบบนี้นะฮะซึ่งอีกความสัมพันธ์นึงที่เราจะเห็นคือแม็กกับเจนไม่ใช่แม็กกับเจนจ๊าบกับเจนนะครับผมตัวจ๊าบเนี่ยจ๊าบเองเนี่ยก็เป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งรู้ว่าจ๊าบคบกับผู้ชายคนหนึ่งเราชื่อว่าเพนนะครับผมก็ไม่ได้เปิดตัวละครตัวนี้เหมือนกันว่าเพนคือใครนะครับผมแต่กลายว่าเจนมาในสภาวะที่จ๊าบมีคนคบแล้วอ่ะเจนก็จะเข้าหาก็ลำบากแล้วแต่จ๊าบเองก็ยังหลงอยู่ในตัวเจนอยู่ยังชอบเจนอยู่ลึกๆนะครับผมเหมือนการคบเพนเป็นการคบเพื่อเหมือนกับแบบมาดามใจความรู้สึกตัวเองเท่านั้นเองแต่ลึกๆเรายังชอบคนหนึ่งอยู่เลยยังตัดใจจากเขาไม่ได้เลยนะครับมันสิ่งที่ขนุนนางก็พูดถูกเหมือนกันว่าแต่ถ้าเธอทิ้งเพนไปแล้วไปหาเจนแล้วเจนไม่รับรักเธอก็
เฟลนะเธอไม่เหลือใครเลยนะเธอก็ต้องคิดดีๆเหมือนกันว่าเธอจะทำยังไงแต่ความรู้สึกของเราบางทีอะถ้าคนมันไม่เห็นแก่ตัวมากพอแล้วรู้ใจเราจริงๆอะเราจะยอมทิ้งใครสักคนหนึ่งเพื่อไปหาคนอีกสักคนหนึ่งถ้ามันไม่ได้สำเร็จก็คือไม่สำเร็จนะครับผมเราต้องรู้ใจตัวเองก่อนเพราะฉะนั้นถึงให้อยู่กับคนเดิมไปนะแต่ถ้ารู้ใจเราอยู่อีกคนหนึ่งอะมันก็กลายเป็นท็อกซิกกับอีกคนที่เราคบอยู่ตอนนี้เหมือนกันนะฮะส่วนเรารู้สึกว่าตอนนี้จ้าก็เป็นท็อกซิกให้กับหลายๆคนอยู่ในความสัมพันธ์โอเคก็น่าจะประมาณนี้ครับผมกับ EP นี้ถามว่าข้อคิดอะไรไหมเยอะแยะก็ไม่ได้มีข้อคิดอะไรมากมายนะครับผมแค่หลักๆเนี่ยมันจะเป็นประเด็นของเรื่องของบริษัทเสียมากกว่าว่าการที่เป็นคนรักกันในบริษัทในตำแหน่งแบบนี้มันค่อนข้างยากนะครับผมมันมีหลายๆคนที่ต้องพูดถึงมันมีเป็นแบบมันเป็นขี้ปากชาวบ้านแน่นอนประธานบริษัทกับเด็กคนหนึ่งที่เป็นแค่แบบฝึกหัดเหมือนกับว่าที่จะเป็นเตรียมหัวหน้าฝึกหัดอะไรเงี้ยมันก็จะโดนคอรหาแน่นอนตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าจะเป็นเรื่องซีเรียสเรื่องหนึ่งที่หยิบยกขึ้นมาใน EP นี้กับเรื่องของความรักของการบอกชอบความสัมพันธ์ที่มันต้องคืบหน้าไปข้างหน้าครับผมเหมือนกับกับตัวของบีมก็เหมือนกันคือเขารู้อยู่แล้วว่าบีมชอบเขาแต่บีมต่างหากที่ไม่กล้าบอกออกไปว่าเวลามันล่วงเลยไปแล้วสุดท้ายมันกลับไปแก้อะไรไม่ได้แล้วสิ่งที่ทำได้ดีที่สุดตอนนี้คือยังเป็นเพื่อนกันต่อไปนะฮะเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าซีรีส์มันก็ทำให้เห็นถึงชีวิตจริงว่าคนเรามันเจออะไรกันมาบ้างนะฮะผมรู้สึกว่าเราดูปุ๊บเราก็สะท้อนตัวเองเหมือนกันว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันก็ถึงเวลาเหมือนกันนะที่เราต้องไปพูดออกไปแล้วกับความสัมพันธ์ของเราเหมือนกันนะครับที่เรากำลังคุยกับใครสักคนนึงอยู่รู้สึกว่าเราก็ต้องออกไปพูดกับเขาตรงๆนะว่าเราจริงๆเขารู้แหละว่าเราชอบเขาแล้วทำต่างๆนานามาเขารู้อยู่แล้วนะครับว่าเราชอบเขาแต่เราควรจะไปพูดตรงๆสักทีว่าความสัมพันธ์ของการเป็นคุยกันแบบเนี้ยมันควรจะเป็นยังไงต่อไปเพื่อสุดท้ายมันคือการที่เรารักตัวเองมากพอครับเพราะเรารักตัวเองมากพอเราถือว่าโอเคจุดยืนของเรานะเราอยากจะคบเธอเพราะแบบนี้การที่เราคบเธอเพราะแบบนี้1 2 3 4นะแต่ฉันน่ะเคารพการตัดสินใจของเขาเต็มที่นะถ้าเขาจะคิดอะไรก็เป็นเรื่องของเขาเป็นสิทธิ์ของเขาแต่เขาก็ต้องรู้เหมือนกันว่าจุดยืนของเราคืออะไรถ้าสุดท้ายจุดยืนมันไม่ตรงกันมันก็ต้องปล่อยกันไปเนาะมันก็ต้องพักความสัมพันธ์กันไปเพราะสุดท้ายมันคงเดินต่อไปด้วยกันไม่ได้แล้วก็จะเป็นการเสียเวลาเปล่าๆที่เราจะมาจมอยู่กับความรู้สึกกับใครสักคนหนึ่งแต่ถ้าสมมติแต่ถ้าเราเลือกที่จะไม่พูดไม่ไปสื่อสารกับเขาแล้วเราเลือกที่จะเอาตัวเองเฟดออกมาเลยเพราะรู้สึกว่ามันคงเป็นไปไม่ได้แล้วเขาคงไม่ชอบเราแล้วเอาตัวเองเฟดออกมาก่อนเลยเราอาจจะไม่ได้ยินคำตอบจากปากแล้วมันทำให้การเฟดออกมาแบบนี้มันทำให้การที่คุยกันต่อมันยากขึ้นนะฮะการที่กลับมาคบเป็นเพื่อนกันมันก็ยากขึ้นเหมือนจ้ากับเจนอย่างเงี้ยเพราะตัวเองเฟดออกมาปุ๊บมันยากแล้วมันจะกลับไปหากันเป็นเพื่อนมันค่อนข้างจะซีเรียสมันจะยากแล้วหรือว่าจะเป็นคุณเจ๋งกับพัดอย่างเงี้ยพอเฟดออกมามันกลับไปหากันมันยากแล้วมันจะกลับมาด้วยสเตตัสเดียวคือต้องมารักกันแล้วบอกชอบกันอย่างเงี้ยซึ่งมันก็บางทีมันอาจจะไม่ได้สักเซสหรือแฮปปี้เอนดิ้งเหมือนทุกคู่เนาะเพราะฉะนั้นการคุยกันคือวิธีการหนึ่งที่จะคีปความสัมพันธ์ไว้เพราะว่าถ้าเรายืนยันในจุดยืนของเราตัวเขามีความฝันของเขามีสิ่งที่เขาทำต่อไปไม่ได้เขาไม่สามารถจะคบเราได้จะได้ต่างคนต่างรู้แล้วก็เดินหน้าต่อแล้วก็เคลียร์กันว่าความสัมพันธ์ของเราจะเป็นแบบไหนเหมือนที่กับบีมเป็นคือเป็นเพื่อนกันเถอะเราจะบอกเขาว่าเราเป็นเพื่อนกันดีกว่าเพราะงั้นเพราะเรามีมุมมองในอนาคตที่ไม่ตรงกันแล้วก็ถ้าครั้งอนาคตจะกลับมาตรงกันใหม่ก็ให้เป็นเรื่องของอนาคตละกันแล้วเราก็ต้องเคารพเขาแล้วก็เคารพตัวเองด้วยว่าเราควรจะเจอคนที่เขาเข้าใจในคุณค่าของเรามากกว่านี้แล้วก็ยอมเดินไปกับเรายอมขึ้นเรือลำเดียวกับเรามากกว่านี้อะไรเงี้ยมันก็ต้องทำให้ตัวเองรู้สึกว่าเดิน move ต่อไปได้มั่นคงยิ่งขึ้นได้ดียิ่งขึ้นโอเคครับก็วันนี้ประมาณนี้ครับผมขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับติดตามสื่อทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย